มาได้หรอกเหนื่อยเด้เห็นมันได้เหนื่อยใจเด้เรือสินค้าระหว่างประเทศโอ้ยปวดขา100 คันพอดี8080อืม80เท่าไหร่82สบายอยู่เนี่ย